ส้นนี้น้ำท่วมเลยนะครับ เส้นใบพัดทางเข้ามาในเมืองนะครับน้ำท่วมแล้วเส้นใบพัดน้ำท่วมเลยนะครับไปไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยเส้นใบพัดนะครับตอนนี้วันที่27 เวลา 07:30